ภูริทัตตชาดกพระเจ้าภูริทัตทรงบำเพ็ญศีลบารมีพระชาติที่6ณกรุงพาราณสีมีพระราชาพระนามว่าพรหมทัตพระองค์ได้แต่งตั้งพระโอรสเป็นอุปราชต่อมาเกิดความระแวงคิดว่าวันหนึ่งพระโอรสจะคิดกบฏแย่งราชสมบัติจึงรับสั่งให้พระโอรสออกไปจากเมืองเมื่อพระราชาสวรรคตค่อยกลับมารับราชสมบัติสืบต่อไปพระโอรสปฏิบัติตามรับสั่งทรงเสด็จออกจากเมืองเมื่อมาถึงแม่น้ำยมุนาจึงสร้างที่พำนักอยู่ริมฝั่งแม่น้ำวันหนึ่งได้พบกับนางนาคชื่อมารวิกาทั้งสองจึงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันและได้มีบุตร2 คนบุตรชายชื่อสาครพรหมทัตบุตรสาวชื่อสมุทชาครั้นพระเจ้าพรหมทัตสวรรคตเหล่าอมาตย์จึงออกไปรับพระโอรสกลับมาพระองค์พาบุตรธิดากลับกรุงพาราณสีส่วนนางนาคไม่ได้ตามเสด็จนางให้เหตุผลว่านาคนั้นมีนิสัยดุร้ายหากใครทำให้โกรธแค่นางถลึงตาผู้นั้นก็จะมอดไหม้จึงขอกลับไปยังพบนาคเมื่อถึงกรุงพาราณสีวันหนึ่งขณะที่โอรสและธิดาเล่นน้ำอยู่ในสระเจอเต่าตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเกิดตกใจกลัวพระบิดาจึงรับสั่งให้นำเต่าไปทิ้งที่แม่น้ำยมุนาเต่าได้จมลงไปถึงเมืองนาคและถูกนาคจับตัวไปด้วยความกลัวตายจึงออกอุบายว่าตนชื่อจิตตจุลละเป็นทูตของพระราชากรุงพาราณสีพระองค์ให้มาเฝ้าท้าวทัตตรสเพื่อยกพระธิดาให้เป็นชายาเหล่านาคจึงนำความทูลท้าวทัตตรสพระองค์ทราบก็ยินดีได้ส่งนาค4 ตนพร้อมเครื่องบรรณาการไปถวายพระราชากรุงพาราณสีและขอรับพระธิดามาเมืองนาคพระราชากรุงพาราณสีตรัสว่ามนุษย์กับนาคต่างเผ่าพันธุ์จะแต่งงานกันย่อมเป็นไปไม่ได้เหล่านาคได้นำความไปทูลท้าวทัตตรสว่าพระราชากรุงพาราณสีดูหมิ่นว่าเป็นเผ่าพันธุ์เดรัจฉานไม่คู่ควรกับพระธิดาท้าวทัตตรสทรงโกรธสั่งให้ฝูงนาคขึ้นไปเมืองมนุษย์แสดงอิทธิฤทธิ์ตามที่ต่างๆให้ชาวเมืองพาราณสีกลัวแต่ห้ามทำอันตรายในที่สุดพระราชาก็จำยอมส่งพระธิดาสมุทชาท้าวทัตตรสให้เหล่านาคแปลงกายเป็นมนุษย์หากใครเปิดเผยตนจะถูกประหารชีวิตนางสมุทชาอยู่เมืองนาคโดยไม่ทราบความจริงจนกระทั่งมีโอรส4 องค์คือสุทัศนะทัตตะสุโภคะและอลิทะวันหนึ่งอลิทะได้ทราบข่าวว่ามารดาของตนเป็นมนุษย์จึงทดสอบดูโดยแปลงร่างเป็นงูขณะกินนมมารดานางตกใจปัดอลิทะตกจากตักเล็บนางก็ไปข่วนในตาของอลิทะทำให้อลิทะตาบอดไปข้างหนึ่งเมื่อพระโอรสทั้ง4โตเป็นหนุ่มท้าวทัตตรสก็แบ่งสมบัติให้ปกครองคนละเขตทัตตะเข้าเฝ้าพระบิดาเป็นประจำเพราะมีปัญญาเฉลียวฉลาดช่วยบิดาแก้ปัญหาอยู่เป็นนิดและยังช่วยแก้ปัญหาให้กับเทวดาจึงได้รับการสรรเสริญและขนานนามว่าภูริทัตตะแปลว่าผู้เรืองปัญญาภูริทัตตะยังได้มาช่วยท้าวสักกะเทวราชทำให้ได้เห็นเทวโลกว่าเป็นสถานที่น่ารื่นรมจึงตั้งใจว่าจะรักษาอุโบสถศีล
เพื่อจะได้ไปเกิดในเทวโลกเมื่อลงมาถึงเมืองนาคจึงขอพระบิดารักษาอุโบสถศีลพระบิดาอนุญาตแต่ต้องอยู่ภายในเขตเมืองเท่านั้นเพราะเกรงเกิดอันตรายกับพระโอรสต่อมาภูริทัตตะเกิดความรำคาญฝูงนาคที่คอยมาปรนนิบัติจึงแอบไปรักษาอุโบสถศีลบนโลกมนุษย์อยู่บนจอมปลวกใกล้ต้นไทรและได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าแม้นผู้ใดต้องการหนังเอ็นกระดูกเลือดเนื้อของตนจงเอาไปเถิดมีพรานชื่อเนศาสมีลูกชายชื่อโสมทัตเข้าป่าล่าสัตว์ได้เจอภูริทัตตะนั่งรักษาศีลพระองค์ทราบว่าเนศาสเป็นคนชั่วช้าวันหนึ่งอาจนำหมองูมาจับตนจึงพาเนศาสไปเมืองนาคมอบสมบัติให้เนศาสและลูกชายอยู่เมืองนาคนาน1 ปีจึงขอกลับโลกมนุษย์ภูริทัตตะจึงมอบแก้วมณีนาคาให้แต่เขาไม่รับมีพญาครุฑได้จับนาคตนหนึ่งขณะบินผ่านป่าหิมพานต์หางของนาคก็ไปพันกับกิ่งต้นไทรเพื่อให้หลุดพ้นจากกรงเล็บของครุฑต้นไทรจึงติดหางนาคไปเมื่อพญาครุฑกินนาคแล้วทิ้งร่างนาคจึงเห็นต้นไทรครุฑกลัวบาปเพราะทราบว่าใต้ต้นไทรมีที่พำนักของฤาษีจึงแปลงร่างเป็นมนุษย์เล่าเรื่องให้ฤาษีฟังฤาษีจึงกล่าวว่าทั้งครุฑและนาคไม่บาปเพราะไม่มีเจตนาที่จะถอนต้นไทรครุฑดีใจและได้ตอบแทนฤาษีโดยสอนมนต์อลัมพายเป็นมนต์สำหรับจับนาคอยู่มาวันหนึ่งมีพราหมณ์เข้าป่าเพื่อหนีหนี้และได้มาเจอฤาษีจึงขออยู่ปรนนิบัติรับใช้ต่อมาฤาษีได้สอนมนต์อลัมพายให้เมื่อพราหมณ์เรียนสำเร็จก็เห็นช่องทางที่จะเลี้ยงตนเองจึงขอลาฤาษีแล้วเดินสาธยายมนต์ไปจนถึงแม่น้ำยมุนาขณะนั้นนาคสาวๆวางมณีนาคาบนฝั่งเพื่อใช้แสงสว่างส่องเล่นน้ำครั้นได้ยินเสียงมนต์คิดว่าเป็นเสียงครุฑจึงรีบหนีทิ้งมณีนาคาไว้พราหมณ์เห็นมณีนาคาจึงเก็บไปฝ่ายพรานเนศาสและลูกชายเข้าป่าล่าสัตว์ได้เจอกับพราหมณ์อลัมพายเห็นแก้วมณีนาคาจึงคิดอยากได้คืนพราหมณ์กล่าวว่าถ้าอยากได้แก้วมณีก็ให้บอกที่อยู่ของนาคเนศาสจึงบอกที่อยู่ของภูริทัตตะพราหมณ์จึงมอบแก้วมณีให้แต่แก้วมณีหลุดจากมือตกลงสู่พื้นดินและจมหายลงไปยังเมืองนาคพราหมณ์อารัมพายร่ายมนต์จับภูริทัตตะกดหัวบ้วนยาที่เคี้ยวใส่ปากภูริทัตตะเพื่อให้สำรอกอาหารออกมาแล้วจับฟาดลงพื้นภูริทัตตะเจ็บปวดทรมานแต่ไม่ตอบโต้จากนั้นจึงจับใส่ย่ามตะข่ายนำไปแสดงโชว์เพื่อแลกเงินฝ่ายนางสมุทชาผู้เป็นมารดาฝันว่ามีชายถือดาบมาตัดแขนขวาของนางจนเลือดอาบนางตกใจตื่นเมื่อทราบว่าภูริทัตตะหายไปบุตรชายทั้ง3จึงออกไปตามหาสุทัศนะพี่ชายออกมาตามบนโลกมนุษย์โดยแปลงร่างเป็นฤาษีและมีนางนาคชื่ออัจจิมุกน้องสาวต่างมารดาแปลงร่างเป็นเขียดเสด็จตาม
เมื่อมาถึงกรุงพาราณสีภูริทัตตะเลื้อยออกมาแสดงโชว์ก็มองดูรอบๆเห็นพี่ชายที่แปลงร่างเป็นฤาษีจึงเลื้อยไปหมอบที่เท้าแล้วร้องไห้พราหมณ์อารัมพายได้เดิมพันกับฤาษีว่าพิษของเขียดน้อยกับนาคภูริทัตตะของใครจะมีพิษมากกว่ากันฤาษีขอให้พระราชากรุงพาราณสีประกันเงินให้พระราชาจึงเสด็จมากับสุทัศนะเพราะอยากเห็นการประลองเขียดน้อยจึงหยดพิษบนฝ่ามือฤาษี3 หยดฤาษีขอให้ขุดบ่อ3 บ่อบ่อที่1ใส่ยาพิษบ่อ2ใส่ขี้วัวบ่อ3ใส่ยาทิพย์แล้วนำพิษเขียดน้อยหยดลงในบ่อที่1เพลิงก็ลุกไหม้ลามไปบ่อที่2และ3จนหมดเชื้อจึงดับพราหมณ์อารัมพายยืนใกล้ๆถูกไอพิษทำให้ผิวกายกระดำกระด่างเป็นโรคเรื้อนและยอมปล่อยภูริทัตตะภูริทัตตะได้แปลงร่างเป็นมนุษย์พระราชาทราบว่าทั้ง3เป็นลูกของสมุทชาน้องสาวก็ทรงดีพระทัยภูริทัตตะจึงแสดงธรรมเรื่องศีลและทศพิธราชธรรมแก่พระราชาจากนั้นก็กลับเมืองนาคฝ่ายพราหมณ์เนศาสเห็นพราหมณ์อารัมพายเป็นโรคที่เกิดจากพิษนาคก็คิดว่าวันหนึ่งเขาคงได้รับผลกรรมเช่นกันจึงไปทำพิธีลอยบาปที่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนาและขอขมาต่อภูริทัตตะนาคสุโภคะผ่านมาได้ยินจึงแปลงร่างเป็นนาคใช้หางพันเท้าและลากพราหมณ์เนศาสลงไปเมืองนาคเมื่อไปถึงประตูเมืองก็พบอริฐะนั่งรออยู่อริฐะเป็นผู้เลื่อมใสพราหมณ์ครั้นพี่ชายจับพราหมณ์มาจึงกล่าวสรรเสริญคุณของพราหมณ์สรรเสริญความยิ่งใหญ่แห่งพรหมไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆการฆ่าพราหมณ์จะทำให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงภูริทัตตะได้ยินคำของอริฐะจึงคิดว่าจำเป็นที่จะต้องกล่าววาจาหักล้างมิให้ผู้ใดคล้อยตามในทางที่ผิดกล่าววาจาหักล้างอริฐะด้วยความเป็นจริงซึ่งอริฐะไม่อาจโต้เถียงได้ในที่สุดภูริทัตตะจึงสั่งให้นำพรานเนศาสไปเสียจากเมืองนาคแต่ไม่ให้ทำอันตรายอย่างใดต่อมาภูริทัตตะนำนางสมุทชาผู้เป็นมารดาและพี่น้องพร้อมบริวารเสด็จมาเฝ้าพระอัยยิกาและพระราชาสาครพรหมทัตที่ป่าฤาษีได้กล่าวกับพระเจ้าสาครพรหมทัตว่าผู้ที่มาคือลูกของท้าวทัตตรสนางสมุทชากราบพระบิดาคือฤาษีและพี่ชายคือพระเจ้าสาครพรหมทัตแล้วร้องไห้ต่อมาทุกคนก็เสด็จกลับเมืองของตนภูริทัตตะขออยู่กับพระอัยยิกาบำเพ็ญเพียรรักษาอุโบสถศีลดังที่เคยตั้งปณิธานไว้เมื่อสิ้นพระชนม์ก็ไปเกิดในเทวโลก